สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับวันนี้คอลัมน์ของเปลวสีเงินนะครับใช้หัวข้อว่าครึ่งหลังรัฐบาลชักจะแย่เริ่มต้นอย่างนี้ครับคุณเปลวบอกว่าวันนี้เป็นวันที่3ของการอภิปรายนะครับครึ่งแรกเนี่ยปรากฏว่าแดงส้มนี่ฟอร์มบูครับ3 ปอโชว์เหนือชั้นปอประยุทธ์เป็นดาวเด่นของทีมเตะลูกตัดในตีนแดงส้มจากครึ่งสนามไปครึ่งเล่นสบายๆนะครับก็ทำเอาฝ่ายชิงแชมป์เนี่ยเสียขบวนไปเลยแฟนๆก็บ่นปนกับสะบดกันพึมเลยทีเดียวนะครับแต่พอเข้าครึ่งหลังครับแดงส้มแก้เกมมาดีนักเตะแต่ละสังกัดที่ร่วมทีมกันค้านก็เริ่มที่จะเล่นเข้าขากันมากขึ้นนะครับปรากฏว่าทีม3 ปอนี่ถูกตีไข่แตกจนได้นะครับแค่5 นาทีแรกของครึ่งหลังครับสุรเชษฐ์ประวินวงศ์วุฒิก้าวไกลประเดิมชัยบุญช่วยเหลือเพื่อไทยประเสริฐจันทระรวงทองเพื่อไทยและจิรายุห่วงทรัพย์เพื่อไทยแท็กทีมกันบุกทะลวงเตะอัดแบบถึงลูกถึงคนเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงกองหน้ากองหลังของทีม3 ปอนี่ล้มผลึงหงายท้องกันเลยทีเดียวนะครับอาการถึงขั้นที่เรียกว่าลงเปลหามออกไปประคบประงมกันข้างสนามท่ามกลางเสียงซุบซิบไม่รู้จะสงสารหรือว่าสมน้ำหน้าจากแฟนๆดีนะครับข้อมูลฝ่ายค้านนี่แน่นฝ่ายรัฐบาลก็แน่นหากแต่ว่าแน่นแบบจุกเสียกันนะครับคือเขาถามช้างไปตอบม้ามันก็มีความน่าจะเป็นแบบนี้แหละครับพลเอกอนุพลเผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยซึ่งเป็นพี่รองของท่านนายกปรากฏว่าถูกสสประเดิมชัยเนี่ยทุ่มโรงกำจัดขยะกทมเข้าใส่นะครับก็เลยลุกขึ้นมาอึกอักนี่ผมไม่เกี่ยวนั่นผมไม่มีอำนาจสรุปแล้วประเทศไทยก็ไม่จำเป็นต้องมีรัฐมนตรีมหาดไทยก็ได้นะครับเพราะว่าอะไรก็ไม่เกี่ยวส่วนปลัดกระทรวงมหาดไทยจะเกี่ยวไหมอันนี้ไม่รู้ครับพอปิดประชุมนะครับพลเอกอนุพงศ์ก็หาประตูออกเจอหรือเปล่ายังไม่รู้เหมือนกันนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีคมนาคมก็มีอาการไม่ต่างกันนะครับสุรเชษฐ์เนี่ยอัดตอนดึกเรื่องรถไฟฟ้าว่าด้วยคมนาคมโครงสร้างพื้นฐานเรียกว่านอนตาค้างไปคืนก่อนนะครับรุ่งเช้าสสจิรายุมาล้างหน้าไก่ต่อครับเรื่องล้มประมูลรถไฟสายสีส้มข้อมูลเนี่ยยังกระแอบไปนอนใต้เตียงฟังผัวเมียเขาคุยกันเลยนะครับทำเอารัฐมนตรีศักดิ์สยามนี่ออกอาการลมใส่หน้ามืดตาลายไม่รู้ว่าจะต่อรถไฟสายไหนกลับบุรีรัมย์ดีนะครับหรือว่าจะลงเปลหามดีกว่ารัฐมนตรีพาณิชย์จุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ก็คงนึกไม่ถึงนะครับว่าเลขาพรรคเพื่อไทยประเสริฐจันทระรวงทองซึ่งเป็นมวยเหรียญเงินเนี่ยนะครับจะหมัดหนักขนาดนี้ล้วงท้องจิกเดียวด้วยเรื่องจัดซื้อถุงมือยางของอคสที่อื้อฉาวข้ามปีแต่ไม่สิ้นข่าวนะครับคงจะจับเปาะเข้าลิ้นปี่แง่ๆเลยท่านรัฐมนตรีจุรินทร์ถึงกับจุกแอดจนจำไม่ได้นะครับว่าใครต่อใครในกระบวนการใช่คนประชาธิปัตย์ตั้งเข้าไปในขบวนหรือไม่นะครับแต่ก็อาศัยเป็นนักเตะชานสนามครับงัดวิชาไปไหนมา3 วา 2 ศอกประคองตัวเองแต่ก็ไม่ไหวครับอาการต้องลงเปลหามอย่างที่บอกไปนะครับนี่แหละครับคุณเปลบอกว่าเท่าที่ผมดูมั่งไม่ดูมั่งเนี่ยการอภิปรายเมื่อวานนี้ซึ่งก็หมายถึงวันที่18 กุมภาพันธ์นะครับจากเช้าถึงเย็นมันจบจากนายนิพนธ์บุญยมณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยแล้วก็พักดูแล้วก็มานั่งคุยกับท่านนี่แหละครับวันนี้19 กุมภาพันธ์นะครับอีกวันหนึ่งโหวตกันเสาร์ที่20หรือว่าอาจจะยืดเยื้อออกไปอีกก็ต้องตามดูสสเป็นใหญ่ในแผ่นดินอยู่แล้วนะครับถ้าจะให้ประเมินและสรุปคะแนนจาก3 วันใครมีภาษีดีกว่ากันเนี่ยก็ไม่รู้นะแต่ถ้าเอาเฉพาะผมจะบอกว่าครึ่งแรกฝ่ายค้านทื่อครับแถมยังออกลูกดิบอย่างนี้คนดูรังเกียจทำให้ฝ่ายรัฐบาลถึงแม้ว่าฝ่ายค้านถามไม่ตรงคำตอบแต่ได้ลูกเล่นและชั้นเชิงแพรวๆของท่านนายกประยุทธ์ก็เลยช่วยให้รัฐบาลมีคะแนนเหนือกว่าฝ่ายค้านนะครับตกครึ่งหลังจากรอบดึกคืนที่2ต่อวันที่3เมื่อคืนวานนี้ต้องชมว่าฝ่ายค้านด้วยอภิปรายตามชื่อที่เอ่ยไปข้างต้นเนี่ยทำการบ้านมาดีนะครับข้อมูลใช้ได้ลีลาอภิปรายดีรัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายท่านก็ตอบของท่านได้แต่เสียดายตอบตามที่ตัวเองอยากจะตอบไม่ตรงประเด็นที่เขาถามนะครับทั้งรัฐมนตรีมหาดไทยคมนาคมและรัฐมนตรีพาณิชย์อาจจะชนะด้วยเสียงในสภาครับแต่ว่าเสียงนอกสภาอาจจะแพ้เพราะว่าตอบไม่เคลียร์ทิ้งประเด็นคาใจให้คนฟังกันทั้งเรื่องโรงกำจัดขยะเรื่องรถไฟฟ้าสายสีส้มสายสีเขียวที่พันไปถึงการล้มประมูลและอัตราค่าโดยสารและก็เรื่องจัดซื้อถุงมือยางที่คู่มากับปัญหาโควิดนะครับถ้าคะแนนเต็มร้อยถามว่าในทัศนะของผม
แต่ละท่านจะได้คะแนนคนละเท่าไหร่ก็เอาไปเลยนะครับรัฐมนตรีพลเอกอนุพงศ์ได้10รัฐมนตรีจุลินทร์ได้5รัฐมนตรีศักดิ์สยามได้5คะแนนนี่ไม่ได้หมายความว่ารัฐมนตรีเหล่านี้สอบตกนะครับมันเป็นคะแนนในความหมายว่าผมฟังการอภิปรายของฝ่ายค้านประกอบข้อมูลที่เขานำเสนอแล้วเมื่อได้ฟังคำตอบเป็นการแก้โจทย์จากฝั่งรัฐบาล IQ ผมก็รับรู้ได้แค่นั้นแหละครับไม่เหมือนกับรายของนายนิพนธ์บุญยามณีรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยซึ่งถูกอภิปรายจากเรื่องโครงการเมืองอุตสาหกรรมต้นแบบแห่งอนาคตที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาคือตอนสสก้าวไกลอภิปรายกล่าวหาทั้งเรื่องเก่าเรื่องใหม่ว่าโกงทั้งนั้นเพื่อพ้องทั้งนั้นฟังแล้วก็โอ้โหนิพนธ์ตายแน่แต่พอรัฐมนตรีนิพนธ์เนี่ยลุกขึ้นตอบนะครับจากผู้ร้ายเนี่ยท่านผู้ฟังครับกลายเป็นพระเอกประจำวันกันไปเลยก็ต้องชมนายนิพนธ์นะครับว่าเป็นต้นแบบการโต้ตอบข้อกล่าวหาในสภาเขากล่าวหาข้อไหนก็เคลียร์ให้ชัดเป็นข้อไปตามนั้นไม่ใช่วลีลาขี่ม้าเรียบค่ายเขาถามบัวไปตอบควายแล้วก็งัดเอาระเบียบปฏิบัติทางราชการต่างๆนานาเนี่ยมาท่องจำเป็นคำตอบความองอาจฉาดฉานไม่อึกอักไม่อู้อี้เหมือนถูกผีอำไม่หลบตาไม่พูดจาประจบฝ่ายค้านจนเกินงามมันเป็นบุคลิกที่เสริมความน่าเชื่อถือในคำตอบได้อย่างหนึ่งนะครับผมไม่มีความรู้เรื่องที่จะนะครับแต่ว่าฟังคำตอบจากนายนิพนธ์จากเรื่องซับซ้อนแต่การนำข้อเท็จจริงมาตอบด้วยศิลปะการลำดับความต้องบอกว่าฟังแล้วเนี่ยเข้าใจง่ายครับทั้งเคลียร์ทั้งกระจ่างพอสมควรเรื่องจะอีกท่านที่ขอชมก็คือสุรเชษฐ์จากพรรคก้าวไกลนะครับการอภิปรายต้องบอกว่าทรงภูมิและการนำเสนอรวมทั้งลีลาคนอื่นๆก็ควรจะดูเอาไว้เป็นแบบอย่างเหมือนกันด้านฝ่ายค้านในเนื้อหาพูดจาให้รู้จริงเพื่อประโยชน์สังคมชาติไม่ใช่มาฟาดฟันเพื่อการแย่งจริงอย่างเดียวนะครับนายประเสริฐจันทระรวงทองนี่เป็นอีกคนที่อภิปรายด้วยวุฒิภาวะไม่มากไม่น้อยสมก็เป็นผู้ใหญ่ระดับเลขาธิการพรรคส่วนจิรายุข้อมูลท่านน่าฟังครับแต่อยากจะบอกในฐานะคนดูคนฟังถ้าปรับลีลาน้ำเสียงการพูดจาซะหน่อยก็จะเป็นที่ชื่นชอบของคนฟังอีกมากทีเดียวนะครับเอาละครับคุณเปลบอกว่าแถมท้ายนิดหนึ่งศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องไปแล้วนะครับเมื่อวานนี้วันที่18กุมภาที่สสไพบูลย์กับสวสมชายเนี่ยร้องให้วินิจฉัยความชอบด้วยกฎหมายอำนาจรัฐสภาตั้งสสรร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ศาลให้ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นนายมีชัยรุชุพันธ์นายบวรศักดิ์อุบันโนนายสมคิดเลิศไพฑูรย์นายอุดมรัตน์อมฤตเนี่ยไปทำหนังสือหรือทำความเห็นเป็นหนังสือมาแล้วยื่นศาลภายในวันที่3มีนาคม2564นะครับแล้วก็ศาลจะนัดประชุมครั้งต่อไปวันที่4มีนาคม2564คุณเปลสรุปอย่างนี้ครับบอกว่าปมขมวดร้าวใจใกล้กระตุกฉากขึ้นมาทันทีครับ